สวัสดีครับคลิปนี้เอาสินค้าที่ซื้อมาใช้เองแล้วก็เอามาทำวิธีประกอบไว้ให้นะครับตอนแรกก็ดูเหมือนประกอบยากนะหลายคนบ่นว่ายากผมก็ถือโอกาสเอามาหาวิธีใหม่เขามีสินค้าอยู่ตามนี้มีตัวแผ่นยืนนะครับตัวนี้เป็นแผ่นบริเวณให้เราเหยียบนะครับจะมาแบบนี้เลยมีหลายสีมี3สีผมเลือกสีฟ้าแล้วก็มียางยืดนะครับยางยืดผมชอบแบบนี้ผมไม่ชอบสปริงนะครับส่วนที่เป็นตัวจับก็มีแล้วก็เขาออกแบบมาได้ดีมากนะครับรู้สึกว่าคุณภาพมากเลยยี่ห้อนี้สมราคาจริงๆเขาเขียนแพงกว่านี้ด้วยนะแต่ผมมีส่วนลดนะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองมีขามาให้ทั้งหมด6ขานะครับเป็นรูปหกเหลี่ยมนะทรงนี้ผมใช้ที่คอนโดรู้สึกชอบนะครับวัสดุดีมากวัสดุดูแข็งแรงค่อนข้างดีนะครับเสียงเนี่ยดูแน่นๆมากๆเลยวัสดุถือว่าเกรดดีมากหนาแข็งแรงนะครับมีคู่มือการประกอบมาให้แล้วก็มีเหล็กมาให้แบบนี้เอาไว้งัดนะแต่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ถูกใจผมก็เลยเลือกวิธีใหม่แล้วก็เอามาแนะนำคิดว่าหลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงวิธีผมเนี่ยจะเบาแรงกว่าเยอะเลยนะครับเขาก็มีส่วนประกอบตามนี้ตามวิธีเขาบอกว่าให้คว่ำแล้วประกอบนะแต่ผมจะให้วิธีหงายนะตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วให้ดูเป้าหมายของเราจะต้องเป็นรูปทรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณ one to fit เนี่ยที่เป็นยี่ห้อเขาควรจะอยู่ด้านหน้านะครับตรงกับรูตรงกับเสาที่เราจับเวลากระโดดนะครับจะมาเป็นแฮนด์แบบนี้เลยนะถ้าตรงกันแบบเนี้ยโลโก้แบบนี้จะสวยมากนะครับอันนี้ก็เลยเอามาให้ดูเป็นการวางแผนที่เราจะให้ one to fit อยู่ตรงรูด้านที่ใส่เสาพอดีนะครับก็จะได้ทรงสวยๆแบบนี้นะผมก็ใช้วิธีเล็งอยู่ตอนแรกว่าจะประกอบแบบเขาดีหรือว่าจะประกอบแบบผมดีของผมเนี่ยประกอบขาก่อนนะครับก็จะได้รูปทรงแบบนี้ออกมานะครับแล้วผมก็ใส่ทีละด้านนะทั้ง6ด้านเลยเพื่อที่จะให้เข้าอยู่ตรงกลางนะครับมันก็จะบิดเบี้ยวอยู่แบบนี้แล้วค่อยๆเติมทีละเส้นวนไปนะครับให้บาลานซ์นะครับโดยที่เรายังยึดโยงว่าใส่ด้านที่เป็นรูสำหรับเสาจับก่อนนะครับแล้วผมก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆโดยวิธีของผมเนี่ยก็จะไม่เหมือนใครผมใช้ผ้าเล็กๆแบบนี้จะเป็นผ้าอะไรก็ได้ผ้าไมโครไฟเบอร์ก็ได้นะครับผมมีผ้าไมโครไฟเบอร์อยู่ใกล้มือก็เอามาใช้ทำแบบนี้ก่อนอื่นต้องเล็งก่อนนะว่าจะเอาด้านไหนอยู่ด้านบนด้านล่างนะครับแบบนี้มันไม่สวยแบบนี้มันก็ไม่สวยก็เลยลองดูโอเคพอได้แล้วก็เอาตัวลูกตุ้มไว้ด้านบนเสากรณีที่เราประกอบแนวตั้งแบบนี้ประกอบขาก่อนเขาจะเป็นรูปทรงแบบนี้ผมได้ท่าที่โอเคแล้วนะครับก็เลยเอาลูกตุ้มอยู่ด้านบนแบบนี้แล้วก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์ไปคล้องอย่างยืดดึงแรงๆแบบนี้ให้ยืดมาเยอะๆนะครับแล้วเราก็เอามาเกี่ยวกับหัวลูกตุ้มนะในท่าแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเกี่ยวแบบนี้แล้วนะครับจากนั้นค่อยๆรูดเพื่อให้ลูกตุ้มไปอยู่ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกับประกอบในท่าคว่ำที่เขาแนะนำของผมง่ายกว่าเยอะผมใช้วิธีคล้องแบบนี้แล้วก็ดึงแรงๆนะครับค่อยๆสลับไปทีละด้านสลับไปเรื่อยๆให้บาลานซ์เพื่อที่จะให้ไม่ให้ด้านใดด้านหนึ่งห่างจนเกินไปเราต้องดึงให้เขาอยู่ตรงกลางนะครับประกอบไปห่างๆแบบนี้นะประกอบไปทุกๆด้านเสริมไปเรื่อยๆวนไปนะครับลองดูอีกทีผมใช้วิธีนี้ผมจับลูกตุ้มพาดคานไว้ก่อนเลยนะครับมือซ้ายจับลูกตุ้มพาดคานเอาไว้ล็อกเอาไว้ส่วนมือขวาสอดเพื่อดึงยางยืดดึงเพื่อที่จะให้เข้ามาแบบนี้นะมาเกี่ยวหัวลูกตุ้มแล้วจากนั้นค่อยเลื่อนเพื่อที่จะเลื่อนลูกตุ้มไปไว้ด้านล่างนะครับท่านใดดูตามคู่มือเนี่ยจะเห็นว่าเราประกอบท่าคว่ำแล้วลูกตุ้มมันก็ไปอยู่ท่านั้นแหละแต่มันเป็นท่าคว่ำเท่านั้นเองก็เลยดูต่างกันผมก็ประกอบวนไปแบบนี้นะครับถ้าไม่วนไม่ได้นะประกอบได้ด้านหนึ่งเนี่ยจะทำให้เราประกอบอีกด้านที่เหลือยากมากก็ค่อยๆเสริมทีละด้านวนไปนะครับวนไปจนครบนะใช้วิธีดึงแบบนี้รูดไปนะครับด้านนี้ก็เสร็จแล้วก็หมุนเพื่อที่จะเสริมด้านถัดไปหมุนไปเรื่อยๆจนครบทุกเส้นครับไม่หมุนไม่ได้มันจะทำให้ด้านใดด้านหนึ่งห่างออกมามากกว่าปกติถ้าเรายิ่งเสริมด้านเดียวเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ด้านนั้นชิดแล้วด้านตรงข้ามมันจะใส่ยากนะครับก็เลยค่อยๆบิดไปเรื่อยๆเอาให้สวยนะด้านนี้แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับเสริมอีกด้านหนึ่งจะหมุนด้านไหนก็ได้ทวนเข็มตามเข็มได้หมดแต่ก็ให้วนไปทุกด้านนะครับมันก็จะหมุนจนเต็มครับหมุนหลายรอบหน่อยเนี่ยลองดูชัดๆผมใช้แรงไม่มาก
นะครับดีกว่าให้หนีบมือผมเอามือเกี่ยวตอนแรกแล้วไม่ไหวนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยผมใช้นิ้วมือแต่ตอนจะปล่อยเนี่ยมันปล่อยไม่ได้มันหนีบมือก็เลยใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นี่แหละเยี่ยมสุดแล้วนะครับก็เสริมไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อยๆพยายามใส่ด้านที่ห่างก่อนนะครับอย่างด้านเนี้ยห่างก็เอามาเสริมนะครับเพื่อประคองให้แผ่นเหยียบที่เป็น1 2 fit แผ่นเนี้ยอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดนะครับถ้ายิ่งห่างยิ่งต้องดึงยากนะฉะนั้นเราต้องคอนโทรลเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอใส่ยางยืดไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มสมดุลและเริ่มสวยนะครับอย่างที่เห็นในรูปเมื่อสักครู่คือผมประกอบเสร็จแล้วผมตัดมาให้ดูก่อนประกอบนะครับก่อนที่จะให้คุณดูวิธีประกอบนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับเกือบหมดแล้วสังเกตดูแผ่นที่เราเหยียบตรงกลางเนี่ยจะตึงเปี้ยสวยด้วยนะครับเริ่มเรียบแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ประกอบเกือบหมดแล้วเหลือห่างๆเองนะครับเหลือตรงมุมแต่ละด้านจนประกอบเสร็จนะก็จะได้ท่านี้นะครับนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยผมชอบมากงานเขาละเอียดจริงๆงานละเอียดกว่าที่ผมเคยรีวิวไปตอนใช้ที่คอนโดด้วยซ้ำไปแล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าเหล็กแข็งแรงนะครับแน่นแล้วก็เขาบิดตัวได้ฉะนั้นเวลาที่พื้นไม่เรียบเนี่ยเขาจะบิดตัวหาทำให้มันลงตัวเป๊ะเลยไม่เหมือนที่คอนโดอันนั้นบิดตัวไม่ได้นะครับจะค่อนข้างยากเลยบริเวณแฮนด์น็อตดีสวยนะครับตรงนี้ออกแบบมาได้ดีแข็งแรงมากๆรู้สึกว่าประทับใจราคาพันต้นๆเนี่ยได้ขนาดนี้อันนี้ผมส่วนลดแล้วนะผมชอบบริเวณนี้ที่เขามีเหล็กเสริมให้นะครับแล้วก็จุดเด่นๆงานเขาเนี้ยบมีที่จับมือนุ่มๆน็อตก็ดีทำออกมาได้ดีเก็บหัวน็อตด้วยสวยแข็งแรงแล้วก็ชอบตรงนี้มากๆเลยครับตรงนี้คือบริเวณที่ปรับยืดขึ้นยืดลงของเสาเนี่ยทำออกมาได้ดีนะดูเหมือนเครื่องออกกำลังกายยี่ห้อแพงเลยนะเนี่ยเขาทำออกมาได้เกลียวสวยแล้วก็เป็นเหล็กทิ่มเข้าไปนะครับไม่ใช่หนีบเฉยๆทำให้มันไม่หล่นแล้วก็บริเวณฐานไม่จำเป็นต้องเสริมด้วยนะของที่คอนโดผมต้องซื้อมาเสริมแต่ตัวเนี้ยเขามีมาให้แล้วนะครับเป็นเหล็กด้านในแล้วก็ด้านนอกเป็นยางนะครับแข็งแรงรู้สึกสวยใหญ่แน่นวัสดุเนี่ยคุณภาพจริงๆนะครับสำหรับท่านใดที่จะเอาไว้ใช้นานๆยอมซื้อแพงนิดนึงนะครับราคาเต็มเขาอยู่ 2,000 กว่าบาทของผมส่วนลดแล้วเหลืออยู่พันต้นๆนะท่านใดที่ต้องการก็ใส่ตะกร้าไว้ก่อนรอวันโปรช่วงโปรลดเยอะๆนะครับดูใกล้ๆเนี่ยสวยมากงานดีสุดๆนะครับตรงเนี้ยสามารถยืดตัวได้แข็งแรงแล้วก็ผมชอบที่เป็นยางยืดเพราะว่าเขาแข็งแรงกว่าลองทดสอบแล้วนะครับเสียงเงียบกริบเลยไม่มีเอียดอาร์ตนะรู้สึกว่าคุณภาพดีนะอย่างที่เห็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมกระโดดแล้วรู้สึกมั่นใจอย่างหนึ่งก็สำหรับคนที่ไม่เคยกระโดดก็ฝึกได้เขามีมือจับให้ด้วยรู้สึกว่าครบนะครับแล้วก็แข็งแรงดีคุ้มค่าครับตัวนี้